ฟังนิยายบายท่านแม่ทัพกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ฟังนิยายเรื่องผาซ่อนหมอก ภายในห้องทำงาน ผู้อำนวยการวิชัยหน้าตาเคร่งเครียด เอ่ยเสียงเข้มลุงให้แกไปทำแกก็ต้องทำงานนี้เกี่ยวพันกับบริษัทที่ป้าแกบริหารอยู่เจ้าเกริกมันก็บริษัทของตระกูลเราไม่ใช่หรือไงแกก็รู้ว่าตอนนี้บริษัทกำลังมีปัญหาเราจำเป็นต้องใช้เส้นสายของท่านรัฐมนตรีแกก็แค่เข้าไปทำตอนท้ายนิดหน่อยพอเป็นพิธีก็พอเกริกทำหน้าเคร่งเครียดเขาเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบาครั้งที่แล้วลุงก็ให้พนาออกไปแล้วให้ผมไปทำตอนท้ายคนไข้ VIP คนนั้นเกือบไม่รอดลุงก็รู้ว่าผมไม่เก่งเท่าพนาแล้วลุงยังโยนความผิดไปให้พนาอีกผมนี้แทบไม่กล้ามองหน้าพนาเลยครั้งนี้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนอะไรล่ะครับเคส VIP นั่นพนาไม่เปิดโปงเพราะผมเคยมีบุญคุณช่วยพ่อของพนาไว้ไม่ได้บริษัทของตระกูลจะล้มละลายถ้าแกไม่ทำแต่ลุงครับผมไม่อยากทำผมทำผิดกับพนามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับพนาเป็นเพื่อนผมภายในห้องผ่าตัดที่ทันสมัยที่สุดในเมืองหลวงเสียงเครื่องมอนิเตอร์หัวใจดังตีดตีดสม่ำเสมอพนากำลังเย็บหลอดเลือดหัวใจอย่างประณีตเหงื่อซึมตามไรผมผู้ช่วยด้านข้างเอ่ยถามด้วยความกังวลเป็นยังไงบ้างคะพนาเอ่ยเสียงเรียบทุกอย่างโอเคใกล้เสร็จแล้วครับขอหมายเย็บเบอร์6/0ครับทันใดนั้นประตูห้องผ่าตัดเปิดออกผอ.วิชัยเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าที่เคร่งเครียดพนาหยุดมือเดี๋ยวนี้เปลี่ยนตัวให้หมอเกริกจัดการต่อพนาจ้องมองผอ.วิชัยคนไข้กำลังวิกฤตถ้าเปลี่ยนมือตอนนี้ความเสี่ยงจะสูงขึ้นนะครับผอ.วิชัยเริ่มหงุดหงิดนี่คือคำสั่งคนไข้คนนี้เป็นลูกชายท่านรัฐมนตรีเราเสี่ยงให้เกิดข้อผิดพลาดจากหมอที่เคยมีคดีติดตัวแบบคุณไม่ได้จำคนไข้ VIP คนก่อนไม่ได้หรือไงพนาสายตาสั่นไหวเล็กน้อยคดีที่ผมไม่ได้ก่อผอ.ก็รู้ดีที่สุดแม้จะไม่เต็มใจเพียงใดสุดท้ายพนาก็ยังคงถูกบังคับให้ออกจากห้องผ่าตัดอยู่ดีผอ.วิชัยโยนซองขาวลงโต๊ะเซ็นซะพนาลาออกไปตอนนี้เรื่องที่คนไข้ VIP คนก่อนเกือบเกิดเรื่องโรงพยาบาลจะปัดไปเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคแต่ถ้าคุณยังดื้อรั้นสภาการแพทย์จะสอบสวนคุณเรื่องเคส VIP พนาหยิบปากกาขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทาผมอุทิศชีวิตให้โรงพยาบาลนี้10 ปีเพื่อมาเป็นแพะรับบาปให้ระบบที่เน่าเฟะเหรอครับวิชัยถอนหายใจโลกความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามเหมือนตำราแพทย์หรอกนะพนาเซ็นชื่อลงไปอย่างรวดเร็วเขาเดินออกมาจากโรงพยาบาลท่ามกลางฝนที่เริ่มตกหนักเขามองไปที่มือตัวเองมือที่เคยช่วยชีวิตคนมานับพันแต่วันนี้กลับไม่มีที่ให้ยืนพนานั่งอยู่บนรถทัวร์ที่ขับไปตามไหล่เขามีเพียงถนนลูกรังสีแดงและความมืดปกคลุมรอบด้านพนานึกถึงคำพูดของรุ่นพี่คนหนึ่งได้เขาบอกว่าถ้าแกหาความหมายของการเป็นหมอในเมืองไม่เจอลองไปที่ที่ไม่มีใครอยากไปดูสิที่นั่นความตายมันซื่อสัตย์กว่าในเมืองเยอะรถทัวร์จอดที่ทางแยกพนาลงจากรถพร้อมเป้1 ใบและกระเป๋าเครื่องมือแพทย์หนังเก่าๆของพ่อเขาต้องโบกรถกระบะขนผักเพื่อขึ้นไปยังผาซ่อนหมอกลุงคนขับรถถามด้วยความสงสัยโอ้เป็นหมอเหรอแล้วจะไปทำอะไรที่นั่นล่ะพ่อหนุ่มที่นั่นน่ะมีแต่คนป่วยกับคนตายนะหมอที่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอกพนามองออกไปนอกหน้าต่างรถที่เห็นเพียงความมืดและดวงดาวเต็มท้องฟ้าผมแค่อยากไปในที่ที่มือของผมยังมีประโยชน์อยู่ครับกว่ารถขนผักจะขับมาถึงทางเข้าหมู่บ้านผาซ่อนหมอกฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วรถยังคงขับต่อไปเรื่อยๆจนถึงหน้าสถานีอนามัยเก่าๆพนาลงจากรถกระบะเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดพยาบาลสีซีดๆกำลังปั๊มหัวใจผู้ชายที่นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่พยาบาลสาวตะโกนปนเสียงสะอื้นใครก็ได้ช่วยที
พ่อหมอแสงไม่อยู่ยาในคลังก็ไม่มี ชาวบ้านยืนดูด้วยความเป็นห่วงปนความหวาดกลัว ผีป่าเอาตัวพี่เรืองไปแล้วอิงฟ้าอย่าฝืนเลยพนาเดินเข้าไปเขาวางเป้ลงพื้นดังตุบถอยไปครับ ผมเป็นหมออิงฟ้าเงยหน้ามองพนาด้วยความสงสัยคุณเป็นใครพนาไม่ได้ตอบแต่เริ่มตรวจม่านตาและชีพจรทันทีเตรียมไฟฉายให้ผมและไปเอาน้ำสะอาดมาให้มากที่สุดดวงตาของพนากลับมาดูแน่วแน่และมีชีวิตชีวาอีกครั้งท่ามกลางแสงดาวเต็มท้องฟ้าพนาคุกเข่าลงข้างแคร่ไม้ไผ่ผู้ชายบนแคร่นอนนิ่งไม่ได้สติใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำพนาถามด้วยความสงสัยเขาสำลักอะไรมาหรือเปล่าครับอิงฟ้ารีบตอบกลับกินผลไม้ป่าเข้าไปค่ะแล้วมันติดคอฉันพยายามจะเอามันออกแต่ทำไม่ได้พนาตรวจดูอีกรอบหลอดลมถูกปิดกั้นสมบูรณ์แบบผมต้องเจาะคอเดี๋ยวนี้อิงฟ้าตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของพนาเจาะคอเหรอคะที่นี่ไม่มีชุดเซ็ตเจาะคอนะคะหมอยาชาก็หมดพนาหันไปทางชาวบ้านขอมีดที่คมที่สุดแล้วก็ด้ามปากกาเปล่าที่สะอาดที่สุดมาให้ผมชาวบ้านเริ่มขยับถอยหลังด้วยความกลัวอีกด้านหนึ่งคำผานพี่ชายของเรืองที่นอนอยู่บนแคร่รีบวิ่งเข้ามาชาวบ้านคนหนึ่งร้องขึ้นมาพี่ชายของไอ้เรืองวิ่งมานู้นแล้วคำผานพยายามจะผลักพนาออกแต่พนาจับมือคำผานไว้แน่นสายตาจ้องเขม็งถ้าไม่ทำตอนนี้น้องชายคุณไม่รอดแน่เลือกเอาว่าจะเชื่อผมหรือจะรอให้เขาหยุดหายใจคำผานมือสั่นเขาส่งมีดพกประจำตัวให้ช่วยน้องชายผมด้วยหมอพนาใช้เหล้าขาวราดมีดเพื่อฆ่าเชื้อเบื้องต้นท่ามกลางเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านที่คิดว่าพนากำลังทำพิธีอัปมงคลพนาลงมีดอย่างแม่นยำเขาใช้ด้ามปากกาเปล่าที่ล้างน้ำสะอาดสอดเข้าไปแทนท่อช่วยหายใจเฮือบเรืองสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ใกล้ๆกันนั้นมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเหยียบใบไม้แห้งชายชราปรากฏตัวพร้อมไม้เท้าคู่ใจเขาพูดด้วยเสียงกังวานน่าเกรงขามใครอนุญาตให้คนนอกมาทำให้ลูกหลานผาซ่อนหมอกต้องหลั่งเลือดอิงฟ้ารีบอธิบายพ่อหมอคะเขาเป็นหมอมาจากเมืองหลวงเขาช่วยชีวิตพี่เรืองไว้ค่ะชายชรามองพนาอย่างเหยียดหยามหมอเมืองหลวงงั้นเหรอพวกที่เอาสารเคมีมาฉีดเข้าร่างกายแล้วบอกว่ารักษาเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ต้องการคนแบบแกกลับไปซะก่อนที่วิญญาณขุนเขาจะโกรธแค้นพนาลุกขึ้นยืนใช้ผ้าสะอาดเช็ดมือผมไม่รู้จักเจ้าป่าเจ้าเขาหรอกครับผมรู้จักแต่คนไข้ที่กำลังทรมานถ้าคุณอยากให้ผมไปก็ช่วยทำให้คนในหมู่บ้านนี้เลิกเจ็บป่วยให้ได้ก่อนสิครับพนากลับไปที่ห้องพักหลังสถานีอนามัยที่เก่าและสุดโทรมมีเพียงเตียงไม้กับมุ้งขาดพนานั่งลงบนขอบเตียงเปิดกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ที่เหลือเพียงไม่กี่ชิ้นเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงดาวนับล้านดวงที่หาดูไม่ได้ในเมืองหลวงอิงฟ้าเดินเข้ามาพร้อมถ้วยข้าวต้มร้อนๆนั่นพ่อหมอแสงค่ะอย่าถือสาพ่อหมอเลยนะคะตอนหนุ่มๆเขาไปเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัดมีหมอจากในเมืองมาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แล้วฉีดยาผิดจนลูกสาวพ่อหมออาการไม่ดีแล้วคนพวกนั้นก็ทิ้งคนไข้ไปกลางคันพ่อหมอเลยไม่เชื่อใจใครอีกพนามองไปที่ท้องฟ้าผมไม่ได้มาเพื่อให้ใครเชื่อใจครับอิงฟ้าผมมาเพื่อทำหน้าที่แล้วหมอจะอยู่นานแค่ไหนคะที่นี่ไม่มีเงินเดือนสูงๆไม่มีแอร์ไม่มีความก้าวหน้าพนามองไปที่ดาวเหนืออย่างน้อยที่นี่ดาวมันก็ชัดกว่าที่เมืองหลวงนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องผ่านรอยแตกของหลังคาสถานีอนามัยพนากำลังสำรวจตู้ยาเก่าๆพนาหยิบขวดยาขึ้นมาดูทีละขวดแล้วโยนลงตะกร้าพลาสติกที่วางอยู่ข้างๆพนารู้สึกอึ้งกับสิ่งที่เขาค้นพบยาปฏิชีวนะหมดอายุไป2 ปียาแก้ปวดเหลือแต่ผงอิงฟ้าก่อนหน้านี้คุณรักษาคนไข้ยังไงครับอิงฟ้าก้มหน้าลงพ่อหมอสอนให้ใช้สมุนไพรค่ะ
เมื่อก่อนพ่อหมอเคยเป็นหมอชาวบ้าน รักษาพวกกระดูกหักค่ะ หลังเกิดเรื่องกับลูกสาว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงไปกราบหมอผีที่หมู่บ้านถัดไปเป็นอาจารย์ แล้วพ่อหมอก็ผันตัวเองมาเป็นหมอผีแบบเต็มตัว แต่เรื่องเจ็บป่วยทั่วไปพ่อหมอก็รักษาได้นะคะ ฉันเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนมีหมอแผนโบราณคนหนึ่งเคยมาอยู่ที่บ้านพ่อหมอตั้งหลายปีพ่อหมอก็เลยพอรู้เรื่องการรักษาโรคทั่วไปบ้างพนาเม้มปากแน่นโรงพยาบาลในเมืองมีเครื่อง MRI เครื่องละ100 ล้านแต่ที่นี่แม้แต่พาราเซตามอลสักเม็ดยังไม่มีตลกดีนะครับด้านนอกสถานีอนามัยป้าอ้วนวิ่งมาด้วยท่าทางตื่นตระหนกหมออิงฟ้าแย่แล้วพวกเด็กๆที่ไปเล่นแถวลำห้วยมีตุ่มพองเต็มตัวเลยพอหมอบอกว่าเป็นคำสาปพรายน้ำเพราะคนนอกเข้ามาลบหลู่พนาและอิงฟ้ารีบวิ่งไปที่ลานหมู่บ้านเห็นเด็ก3-4 คนมีตุ่มหนองสีม่วงคล้ำลามตามแขนขาเด็กๆร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดพอหมอกำลังร่ายรำและพ่นน้ำมนต์ใส่แผลพนาหน้าเคร่งเครียดหยุดครับน้ำนั้นจะทำให้แผลติดเชื้อหนักกว่าเดิมพอหมอตวาดกลับทันทีถอยไปนี่เป็นเรื่องของอาถรรพ์แกไม่เข้าใจหรอกพนาคุกเข่าลงตรวจตุ่มหนองของเด็กเขาใช้จมูกดมใกล้ๆนี่ไม่ใช่คำสาปมันคืออาการแพ้สารเคมีรุนแรงหรือไม่ก็แพ้พวกโลหะหนักเหตุการณ์เรื่องสถานีอนามัยมีหมอมาอยู่ใหม่ได้ยินไปถึงเสียผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เสียตรงขับรถกระบะคันใหญ่เข้ามาจอดมองดูสถานการณ์ด้วยสายตาเบื่อหน่ายมีอะไรให้ช่วยไหมครับพ่อหมอเห็นว่ามีคนเมืองมาวุ่นวายแถวนี้เหรอพนาเงยหน้ามองเสียตรงคุณเป็นเจ้าของเมืองข้างบนใช่ไหมครับเมื่อคืนมีฝนตกหนักสารตะกั่วหรือประหลอดในบ่อกักเก็บของคุณรั่วลงลำห้วยหรือเปล่าเสียตรงหัวเราะ หมอพูดจาอะไรระวังหน่อยนะครับเหมืองผมน่ะผ่านมาตรฐานทุกอย่างอย่ามาโทษคนทำมาหากินเลยครับพ่อหมอก็รู้ว่าผมดีกับคนในหมู่บ้านขนาดไหนพ่อหมอนิ่งเงียบแววตาสับสนชาวบ้านคนอื่นๆก็ไม่กล้าส่งเสียงเช่นกันคืนนี้พนานั่งอยู่ในห้องนอนอีกครั้งเขากำลังใช้กล้องจุลทรรศน์เก่าๆที่ต้องใช้แสงอาทิตย์ส่องเมื่อไม่มีแสงอาทิตย์เขาจึงใช้ไฟฉายส่องแทนอิงฟ้าเดินเข้ามาถ้าเป็นเหมืองจริงๆเราสู้เขาไม่ได้หรอกค่ะหมอเสียตรงมีเส้นสายใหญ่โตในเมืองแม้แต่ตำรวจยังไม่กล้าทำอะไรเขาเลยพนานึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนเขามาถึงผาซ่อนหมอกที่เมืองหลวงผมแพ้เพราะผมสู้กับระบบที่เน่าเฟะผมก็แค่ถูกเตะออกมาแต่ที่นี่ถ้าผมแพ้อีกเด็กพวกนั้นจะพิการไปตลอดชีวิตพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเขาไปหาจุดที่ปล่อยน้ำเสียครับอิงฟ้าตกใจไม่ได้ค่ะหมอไปคนเดียวไม่ได้นะคะหมอไม่รู้ทางบนเขาฉันจะไปด้วยค่ะฉันรู้ว่าหมอเป็นห่วงแต่สบายใจได้ค่ะฉันไม่กลัวหรอกรุ่งสางหมอกหนาปกคลุมยอดเขาพนาและอิงฟ้าสะพายเป้เดินลัดเลาะไปตามทางข้างลำห้วยพนาบอกเรื่องที่อิงฟ้าอยากรู้สารพิษบางอย่างถ้าทิ้งไว้นานมันจะซึมลงดินจนตรวจไม่เจอบางอย่างอยู่ในดินนานขนาดไหนก็ตรวจเจอแล้วก็ยังมีกรณีอื่นอีกเยอะดีที่สุดเราต้องเอาตัวอย่างน้ำตรงท่อที่ปล่อยลงลำห้วยมาให้ได้ครับหมอคะทางข้างหน้าเป็นเขตเหมืองแล้วค่ะกลัวหรือเปล่าคะพนาหยุดเดินหันมาสบตาอิงฟ้าผมเคยผ่าตัดหัวใจคนไข้ที่หยุดเต้นไปแล้ว5 นาทีความกลัวมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับความจริงต่างหากที่ช่วยคนได้ทั้งคู่เดินต่ออีกสักพักก็พบท่อเหล็กขนาดใหญ่ที่แอบปล่อยน้ำสีขุ่นข้นลงสู่ลำห้วยพนารีบเก็บตัวอย่างลงขวดแก้วทันทีจู่ๆมีเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นพร้อมเสียงปืน1 นัดปั้งป่าแถบนี้ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นลูกสมุนของเสียตรงจึงมองเห็น2 หนุ่มสาวไม่ชัดนักเขาตะโกนลั่นเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นหยุดเดี๋ยวนี้
พนาคว้ามืออิงฟ้าแล้ววิ่งลงเนินเขาอย่างไม่คิดชีวิต ทั้งคู่ต้องสไลด์ลงตามทางลาดชันจนเสื้อผ้าขาดวิ่นพนาปกป้องขวดตัวอย่างน้ำไว้สุดชีวิตพนาหันไปหาคนข้างๆอิงฟ้าแยกไปทางถ้ำหลังหมู่บ้านเดี๋ยวผมจะล่อพวกมันไปทางหน้าผาเองอิงฟ้าสายหน้าไม่นะหมอไม่รู้จักทางพนาเอ่ยเสียงเข้มไปนี่คือคำสั่งพนาวิ่งล่อลูกสมุนของเสียตรงไปอีกทางจนเกือบจะตกหน้าผาเขาหลบหลังชะง่อนผาทำให้คนที่วิ่งตามมาหาเขาไม่เจอช่วงบ่ายป้าอ้วนพาลูกชายมาหาหมอแต่เจอแค่อิงฟ้าลูกชายของป้าอ้วนอาการทรุดหนักแผลพองแตกออกและเริ่มติดเชื้อในกระแสเลือดป้าอ้วนจึงตัดสินใจพาลูกชายมาที่นี่ตอนเย็นฝนตกลงมาอย่างหนักพนากลับมาถึงสถานีอนามัยในสภาพสะบักสะบอมเขาเห็นป้าอ้วนคนที่เคยวิ่งมาตามพวกเขาให้ไปดูเด็กๆที่ลานหมู่บ้านเมื่อวานนี้พอเห็นพนาป้าอ้วนก็ร้องไห้โฮหมอช่วยด้วยลูกป้าไม่ไหวแล้วพนาตรวจชีพจรความดันต่ำมากต้องรีบตัดเนื้อตายและให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเลือดเดี๋ยวนี้ยามาหรือยังครับอิงฟ้ารีบตอบลุงขับรถขนผักไปซื้อมาจากในเมืองฉันเช็คของแล้วมียาครบตามที่หมอสั่งค่ะแต่หมอคะไฟฟ้าดับหมดแล้วเครื่องผลิตไฟสำรองก็พังนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยพันนาหันไปหาชาวบ้านที่มามุงให้กำลังใจเอาตะเกียงน้ำมันมาให้หมดไฟฉายก็เอามาด้วยครับภายในสถานีอนามัยที่สว่างด้วยแสงตะเกียงสีส้มพันนาถือมีดผ่าตัดที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนมือของเขานิ่งและมั่นคงขันกับพายุฝนที่พัดโหมกระหน่ำอยู่ข้างนอกพอหมอยืนดูอยู่ห่างๆเขาเห็นความตั้งใจในดวงตาของพนาที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินทองแต่ทำเพื่อรักษาชีวิตจริงๆพนากระซิบบอกคนที่นอนอยู่บนเตียงอดทนนะตัวเล็กหมอจะไม่ยอมให้คำสาปไหนมาเอาชีวิตเธอไปเด็ดขาดการผ่าตัดเสร็จสิ้นทุกอย่างผ่านไปด้วยดีฝนก็หยุดตกแล้วพวกชาวบ้านทยอยกลับบ้านของตัวเองพนาเดินออกมานั่งหน้าสถานีอนามัยด้วยความเหนื่อยล้าเขายกน้ำขึ้นดื่มแล้วเงยหน้ามองดาวที่เริ่มโผล่พ้นเมฆฝนออกมาพอหมอเดินเข้ามาเงียบๆวางกล้วยเปล่าไว้ข้างตัวพนากินซะพรุ่งนี้จะได้มีแรงพวกเสียตรงไม่ปล่อยแกไว้แน่พนาเงยหน้ามองพ่อหมอก็รู้ใช่ไหมครับว่าน้ำนั่นมีสารพิษพ่อหมอนิ่งไปนานก่อนตอบบางครั้งความจริงก็ฆ่าคนได้ไวกว่าสารพิษนะหมอเช้าวันใหม่ในห้องรับรองสุดหรูภายในเหมืองแรกของเสียตงด้านนอกฝนยังคงตกหนักพนาถูกเชิญมาโดยมีชาวบ้านคอยกดดันให้เขาไปเจรจาเสียตงเองก็นั่งอยู่ในห้องนั้นเขานั่งอยู่ที่ชุดรับแขกอีกชุดเสียตงทำเหมือนไม่มีใครอยู่ในห้องนี้พนาเห็นดังนั้นเขาก็เลยทำเหมือนไม่เห็นเสียตงเช่นกันเลขาสมชายวางกระเป๋าใบหนึ่งลงบนโต๊ะเขาเปิดออกเผยให้เห็นธนบัตรเต็มกระเป๋าเลขาสมชายพูดเหมือนคนที่มีไพ่เหนือกว่าเสียตรงรู้สึกเสียใจที่มีสารเคมีหลุดรอดไปบ้างเงินก้อนนี้คือค่าปลอบขวัญให้ชาวบ้านและอีกส่วนหนึ่งคือเงินอุดหนุนให้หมอเอาไปซื้อยาและเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลนครับพนาจ้องมองเงินด้วยสายตาเรียบเฉยถ้าผมรับเงินนี้ผมต้องแลกด้วยอะไรครับเลขาสมชายยิ้มน้อยๆแค่เซ็นชื่อรับรองว่าอาการป่วยของเด็กๆเกิดจากโรคผิวหนังตามฤดูกาลไม่เกี่ยวกับสารเคมีจากเหมืองหมอได้เงินรักษาคนไข้เสียก็ได้ทำธุรกิจต่อวินวินทั้งคู่ครับพนาลุกขึ้นยืนช้าๆเงินพวกนี้อาจจะซื้อเครื่องมือแพทย์ราคาแพงได้แต่ถ้าเด็กพวกนี้โตขึ้นมาพร้อมสมองที่พิการเพราะสารตะกั่วจะมีเครื่องมือเครื่องไหนรักษาชีวิตพวกเขาได้ล่ะครับพนาเดินออกจากห้องและพูดทิ้งท้ายก่อนจากไปเก็บเงินของคุณไว้เถอะครับมันใช้กับผมไม่ได้หรอกฝนหยุดตกแล้วพนาเดินกลับมาจนถึงหน้าสถานีอนามัยเขาพบกับนกนักข่าวภาคสนามจากเมืองหลวงนกยกกล้องขึ้นถ่ายรูปพนาหมอพนาใช่ไหมคะหมอคนดังที่ถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลใหญ่เพราะทำคนไข้ VIP เกือบตุย
มาทำอะไรที่นี่ล่ะคะ หรือว่ามาหางานใหม่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักอดีตของหมอ พูดจบนกก็เดินจากไป อิงฟ้ารู้สึกสงสัยเมื่อได้ยินคำพูดของนกพนามีสีหน้าเคร่งเครียด อิงฟ้าถามด้วยความสงสัยเกี่ยวกับข่าวที่นกพูดพนาถอนหายใจ คนไข้คนนั้นมีการเปลี่ยนหมอระหว่างการผ่าตัด อิงฟ้าปลอบใจหมอคนเดียวของหมู่บ้าน ที่นี่หมอเป็นคนเดียวที่ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้ได้นะคะพนาหันไปเห็นพ่อหมอที่กำลังเก็บสมุนไพรอยู่ใกล้ๆพ่อหมอเห็นอิงฟ้าบอกว่าพ่อหมอรู้วิธีห้ามเลือดด้วยการกดจุดร่วมกับสมุนไพรพอจะสอนผมบ้างได้ไหมครับพ่อหมอหยุดชะงักแววตาสั่นไหวข้าก็แค่หมอผีแก่ๆคนหนึ่งถ้าแกอยากเรียนข้าก็จะสอนให้ค่ำคืนที่เงียบสงัดมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์หลายคันขี่วนรอบสถานีอนามัยเหมือนตั้งใจมาก่อกวนมีคนปาหินขนาดใหญ่เข้าไปทางหน้าต่างจากนั้นแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ขี่จากไปพนาหยิบก้อนหินขึ้นมาดูมีกระดาษโน้ตผูกติดมาด้วยข้อความสั้นๆเขียนว่าถ้าไม่อยากตายก็ใส่หัวออกไปจากผาซ่อนหมอก ขอบคุณที่ย้ำเตือนว่าผมยังมีค่าพอให้พวกคุณกลัว พนานั่งลงหน้ากล้องจุลทรรศน์อีกครั้งเขาเริ่มเขียนรายงานผลการตรวจน้ำด้วยลายมือที่มั่นคงท่ามกลางแสงดาวที่สว่างไสว ท้องฟ้าเหนือผาซ่อนหมอกกลายเป็นสีแดงคล้ำสลับดำมีเสียงฟ้าร้องสลับฟ้าผ่าชาวบ้านเริ่มอพยพขึ้นที่สูงตามคำเตือนของพ่อหมออิงฟ้าเดินเข้ามาหาพนาหมอคะพวกผู้ชายมากันแล้วค่ะเดี๋ยวพวกเขาจะช่วยย้ายคนไข้แล้วก็ช่วยขนยากับเครื่องมือแพทย์ด้วยค่ะคงต้องรีบหน่อยครับลมแรงขนาดนี้ดินต้องถล่มแน่ผาซ่อนหมอกคงหายไปจากแผนที่จริงๆนะคะทางการไม่เคยแจ้งเตือนเรื่องพวกนี้เลยทุกครั้งก็ได้พ่อหมอนี่แหละค่ะเป็นคนพยากรณ์อากาศพอพายุผ่านไปไฟกับสัญญาณโทรศัพท์จะไม่มีใช้ไปอีกหลายวันนะคะหมอพนาพยักหน้ารับว่าเขาเข้าใจทุกคนเร่งมือทำงานพนาอิงฟ้าและกลุ่มชาวบ้านที่มาช่วยงานรีบออกเดินทางทันทีจุดหมายของพวกเขาคือคฤหาสน์ร้างของชาวตะวันตกที่อยู่บนภูเขาฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับลมที่พัดแรงทันใดนั้นเสียงคลื่นดังสนั่นมาจากยอดเขาอีกลูกดินโคลนไหลบ่าลงมาปิดทับถนนที่มีเพียงเส้นเดียวที่เชื่อมต่อกับตีนเขาสถานีอนามัยเองก็โดนดินโคลนถล่มใส่เช่นกันฝนเริ่มซาแต่ท้องฟ้ายังคงเต็มไปด้วยเมฆฝนอิงฟ้าเดินมาบอกพนาว่าหมอคะเสียตรงส่งคนมาบอกว่าเหมืองของเขาปลอดภัยดีแต่บ่อกักเก็บกากแร่มันล้นทะลักออกมาไหลเข้าไปท่วมไร่นาของชาวบ้านทั้งหมดแล้วค่ะแววตาพนาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวเขาคิดจะข่มขู่ผมคราวนี้เสียตรงหนีไม่พ้นแน่จู่ๆชายหนุ่มที่ชื่อเรืองซึ่งเป็นคนไข้คนแรกของพนาก็วิ่งเข้ามาในคฤหาสน์เขาตรงเข้าไปหาพนาหมอครับพี่ชายผมถูกก้อนหินทับขาหมอไปช่วยพี่ผมหน่อยครับเรื่องเล่าเรื่องที่เขาขึ้นมาที่คฤหาสน์ร้างไม่ทันเรื่องถูกดินโคลนพัดไปติดค้างอยู่ที่หน้าผาขึ้นมาไม่ได้คำผานพี่ชายของเขาไม่เห็นน้องชายในคฤหาสน์ร้างก็รีบออกตามหาแต่ฝนยังตกหนักคำผานไม่อยากให้ชาวบ้านคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยจึงแอบออกไปตามหาเรืองคนเดียวคำผานช่วยเรืองขึ้นมาได้ระหว่างทางไปคฤหาสน์ร้างมีหินถล่มลงมาจากภูเขาถ้าไม่ได้คำผานช่วยไว้ตัวเขาเองก็คงโดนหินทับไปแล้วพนาพาชาวบ้านไปช่วยคำผานพวกเขาเดินลุยดินโคลนไปตามทางจนพบคำผานกระดูกขาร้าวมีเลือดออกไม่หยุดพนาใช้วิชากดจุดห้ามเลือดร่วมกับสมุนไพรที่เรียนมาจากพ่อหมอมันได้ผลดีเพียงไม่นานเลือดก็หยุดไหลพนาพร้อมกลุ่มชาวบ้านช่วยกันพาคำผานกลับมาที่คฤหาสน์ร้างฝนเริ่มตกหนักอีกครั้งดินโคลนยังคงถล่มลงมาเรื่อยๆชาวบ้านจึงติดอยู่ในคฤหาสน์หลายวันคนป่วยเริ่มเยอะขึ้นพ่อหมอแม้จะเป็นหมอผีแต่ก็มีความรู้ด้านสมุนไพรเป็นอย่างดีงานด้านการรักษาจึงตกเป็นหน้าที่ของพ่อหมออีกคนโดยปริยายรุ่งเช้าหลังพายุสงบ
หมู่บ้านผาซ่อนหมอกเต็มไปด้วยดินโคลนสีแดงขุ่นชาวบ้านเริ่มกลับเข้าบ้านตัวเองพนากำลังก้มลงเก็บตัวอย่างโคลนที่ไหลเข้าท่วมไร่นาอิงฟ้ากำลังทำความสะอาดสถานีอนามัยพอเธอเห็นพนากลับมาเธอก็รีบเดินเข้าไปหาหมอคะชาวบ้านเริ่มล้มป่วยเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่เด็กๆแล้วค่ะตอนนี้ผู้ใหญ่หลายคนมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็อ้วกไม่หยุดพนาชี้ไปที่คราบน้ำมันสีรุ้งที่ลอยอยู่เหนือโคลนดูนี่สิอิงฟ้ามันไม่ใช่แค่ดินถล่มแต่มันคือการจงใจปล่อยกากแร่ที่เป็นพิษมากับน้ำฝนพวกเขาใช้พายุเป็นเครื่องมืออำพรางความผิดครับพนาไปหาพ่อหมอที่โรงต้มยาสมุนไพรพ่อหมอกำลังบดรากไม้สีหน้าพนาเคร่งเครียดสารพิษมันกระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วครับถ้าเราไม่หยุดเสียตรงตอนนี้ผาซ่อนหมอกจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างในไม่ช้าพ่อหมอชี้ไปที่ยาสมุนไพรมากมายที่เตรียมไว้ให้พนาเอาไปใช้กับคนไข้ซะความรู้สมัยใหม่ของแกรวมกับความรู้แบบโบราณของข้าอาจจะยื้อเวลาได้บ้างสัญญาณโทรศัพท์เริ่มมาหายพนาต้องการส่งข้อมูลบางอย่างให้นกนักข่าวภาคสนามจากเมืองหลวงพนาจึงไปที่จุดสูงสุดของหมู่บ้านที่ใครๆบอกว่าตรงนี้สัญญาณโทรศัพท์ดีที่สุดยังไม่ทันที่จะถึงจุดที่ชาวบ้านบอกพนาก็ถูกลูกสมุนของเสียตงรุมล้อมลูกสมุนคนหนึ่งพูดด้วยท่าทางนักเลงโตเสียตงบอกว่ามือหมอน่ะชอบช่วยชาวบ้านนักเสียสั่งว่าทำให้มันพิการสักหน่อยจะได้ไม่มีปัญญายื่นมือมายุ่งเรื่องคนอื่นอีกแม้พนาจะเคยต่อสู้ในสนามจริงมาก่อนแต่เหมือนคำที่บอกว่า2 มือก็ไม่อาจสู้4 มือได้ยังคงเป็นจริงเสมอพนากลับมาถึงสถานีอนามัยในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ยทั้งตัวเลอะดินโคลนใบหน้ามีบาดแผลพนาพบว่าชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันจุดเทียนและตะเกียงรอเขาอยู่ทุกคนไม่ได้มาเพื่อไล่พนาแต่มาเพื่อสู้ไปพร้อมกันกับพนาคำผานคนที่เคยถูกหินทับขาตอนนี้เขานั่งอยู่บนม้านั่งยาวข้างๆมีไม้ค้ำวางอยู่มีเรืองน้องชายของเขายืนอยู่ด้านหลังหมอพวกเราโง่มานานยอมทำทุกอย่างที่เสียตรงสั่งเพราะเงินแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหมอคือคนเดียวที่แคร์ชีวิตของพวกเราจริงๆชาวบ้านผาซ่อนหมอกทุกคนพร้อมจะสู้เพื่อหมอครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขอเล่าย้อนไปตอนเช้าวันนี้พ่อหมอไปดูอาการของคำผานที่บ้านตัวคำผานกับเรืองเองก็ตั้งใจจะไปหาพ่อหมอพวกเขามีความคิดตรงกันเรื่องการหยุดเสียตรงและการช่วยกันปกป้องพนาสายวันนี้จึงมีการเรียกประชุมที่ลานหมู่บ้านพ่อหมอคำผานและเรืองช่วยกันพูดเพื่อให้ชาวบ้านผาซ่อนหมอกร่วมมือกันกลับมาที่ปัจจุบันพนาเสียบ power bank เข้ากับโทรศัพท์มือถือสัญญาณโทรศัพท์ยังคงมาหายพนาไม่ลดความพยายามที่จะกดส่งข้อมูลไปหานกผ่านไป5 ชั่วโมงชาวบ้านยังคงรวมตัวกันนอกสถานีอนามัยพวกเขารู้ว่าสิ่งที่พนากำลังทำสำคัญแค่ไหนส่วนด้านในสถานีอนามัยแสงเทียนขยับวูบไหวไปมาทุกครั้งที่หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นว่ามีสัญญาณพนาจะรีบส่งไฟล์ข้อมูลให้นกแต่ทุกครั้งกลับพบข้อความแจ้งว่าล้มเหลวเสียงมอเตอร์ไซค์นับ10 คันดังกระหึ่มมาจากตีนเขาชาวบ้านต่างพากันลุกขึ้นยืนมองไปทางเสียงนั้นไม่นานแสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็สาดส่องเข้ามาถึงหน้าสถานีอนามัยลูกสมุนของเสียตรงกวาดตามองชาวบ้านที่เคยเชื่อฟังมาตลอดมารวมตัวกันที่นี่คิดจะทำอะไรไปลากตัวหมอคนใหม่ออกมาสิไม่มีชาวบ้านคนไหนขยับตัวทันใดนั้นปั้งเสียงปืนดังขึ้น1 นัดเรืองถือปืนล่าสัตว์เก่าๆเล็งไปที่พวกลูกสมุนของเสียตงใครแตะต้องหมอพนาข้ามศพคนผาซ่อนหมอกไปก่อนชายหนุ่มชาวผาซ่อนหมอกนับร้อยก้าวออกมาข้างหน้าในมือแต่ละคนมีทั้งปืนหน้าไม้ดาบยาวขวานแม้แต่จอบเสียมก็ยังมีไม่ได้มีเพียงแต่ผู้ชายเท่านั้นคนแก่ผู้หญิงและเด็กต่างก้าวออกมาในมือพวกเขาถืออาวุธไม่ต่างจากพวกผู้ชายพวกลูกสมุนเริ่มลังเลเมื่อเห็นคนจำนวนมากที่ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจของเสียตง
ความโกรธแค้นในดวงตาของชาวบ้านฉายชัดออกมาบรรดาลูกสมุนเริ่มใจฝ่อตัดสินใจกลับไปรายงานให้เสียตรงทราบก่อนระหว่างนั้นพนากดส่งข้อมูลอีกครั้งนี้ส่งข้อมูลสำเร็จพนาถอนหายใจยาวเขาหมดสติล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นเก้าอี้ที่พนานั่งล้มลงเสียงชาวบ้านข้างนอกเงียบลงทันทีอิงฟ้าและคนอื่นๆรีบวิ่งเข้าไปในสถานีอนามัยพวกเขาเห็นพนานอนนิ่งอยู่ที่พื้นอิงฟ้ากับพ่อหมอช่วยกันตรวจดูพบว่าพนามีแผลเปิดขนาดใหญ่และกระดูกแขนหักก่อนหน้านี้พนาใช้ผ้ารัดไว้เพื่อห้ามเลือดตอนมาถึงสถานีอนามัยจึงไม่มีใครสังเกตเห็นพ่อหมอเป็นคนแรกที่ตั้งสติได้อิงฟ้าแกต้องเป็นคนเย็บแผลให้มันข้าจะช่วยห้ามเลือดให้ก่อนแล้วข้าจะจัดการเรื่องแขนหักให้มันเองอิงฟ้าเป็นคนที่เกิดในหมู่บ้านเธอจึงรู้ดีว่านอกจากพ่อหมอจะเป็นหมอผีของผาซ่อนหมอกแล้วพ่อหมอยังขึ้นชื่อเรื่องการรักษากระดูกหักอีกด้วยอิงฟ้าพยักหน้าตอบรับทันทีพนาเริ่มรู้สึกตัวเขานอนอยู่บนเตียงคนไข้อิงฟ้ามือสั่นเทาเธอไม่กล้าแม้แต่จะฉีดยาชาตอนฝึกงานเธอก็เป็นเพียงผู้ช่วยในห้องผ่าตัดไม่เคยได้จับเครื่องมืออะไรสักอย่างตอนนี้ต้องมาทำเองทุกอย่างเธอไม่กล้าจริงๆเธอเป็นเพียงพยาบาลที่เรียนจบปุ๊บก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดทันทีประสบการณ์เรียกว่าเป็นศูนย์พนาเบนสายตาขึ้นมองเธอช้าๆพนากระซิบเสียงแผ่วเบาอิงฟ้าเชื่อในมือตัวเองเหมือนที่ผมเชื่อในตัวคุณเย็บตามแนวกล้ามเนื้อช้าๆคุณทำได้อิงฟ้าสูดหายใจลึกเช็ดน้ำตาแล้วหยิบเข็มขึ้นมาค่ะหมอฉันทำได้อิงฟ้าเริ่มลงมือท่ามกลางเสียงสวดมนต์แผ่วเบาของชาวบ้านที่นั่งอยู่รอบๆสถานีอนามัยเช้าวันใหม่พนาตื่นขึ้นมาบนเตียงผู้ป่วยแขนข้างขวาถูกพันผ้าก๊อซหนาเตอะและเข้าเฝือกชั่วคราวเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาที่หัวไหล่อิงฟ้ารีบเข้ามาหมออย่าเพิ่งขยับตัวเร็วๆสิคะเดี๋ยวแผลแตกพนามองมือขวาแล้วลองขยับนิ้วพอหมอนี่เก่งจริงๆนะครับอิงฟ้ายิ้มเธอได้ยินเสียงรถขับเข้ามาหมอดูข้างนอกนั่นสิคะพนามองออกไปนอกหน้าต่างรถกระบะของลุงขนผักขับอยู่ด้านหน้าพาขบวนรถของสำนักข่าวและรถพยาบาลจากตัวเมืองอีก2 คันเข้ามาจอดหน้าสถานีอนามัยนกนักข่าวสาวเดินเข้ามาหาพนาพร้อมกับทีมแพทย์จากตัวเมืองนกพูดอย่างตื่นเต้นพนาข้อมูลที่พนาส่งมามันสั่นสะเทือนทั้งกรมควบคุมมลพิษเลยแต่ตอนนี้มีปัญหาใหญ่กว่าเลือดของชาวบ้านที่พนาเก็บมาแล้วบอกให้เราส่งไปตรวจที่เมืองหลวงผลออกมาแล้วนะเป็นอย่างที่พนาคิดเลยมันไม่ใช่แค่สารตะกั่วพนาอ่านเอกสารที่นกส่งให้ด้วยแววตาเคร่งเครียดแคดเมียมและไซยาไนด์ในปริมาณเข้มข้นนี่มันไม่ใช่แค่แอบทิ้งน้ำเสียที่ปนเปื้อนกากแร่แต่มันคือการลักลอบฝังกลบกากแร่พนาหันไปพูดคุยกับหมอที่มาจากในเมืองสักพักพนาก็ส่งเสียงเรียกอิงฟ้าอิงฟ้าไปเช็คดูว่ามีใครไอเป็นเลือดหรือซึมลงให้รอที่ลานหมู่บ้านบอกพวกเขาว่าต้องรีบฟอกไตเดี๋ยวให้พวกเขาลงเขาไปพร้อมกับรถพยาบาลนะครับลุงขนผักรีบเอ่ยเสริมถ้ารถพยาบาลขนคนไปไม่หมดเดี๋ยวคนที่เหลือลุงจะขับไปส่งเองที่คอนโดหรูในเมืองยามค่ำคืนเสียตงกำลังสั่งการลูกสมุนให้จุดไฟเผาเหมืองแร่เพื่อทำลายหลักฐานและสร้างสถานการณ์ว่าไฟป่าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายหลังลูกสมุนของเสียตงทำตามคำสั่งควันไฟที่มีสารพิษเจือปนเริ่มพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังแสงดาวลมพัดควันไฟลอยไปทางหมู่บ้านผาซ่อนหมอกพนามองขึ้นไปบนฟ้าพวกมันกำลังจะเผาหลักฐานพ่อหมอเดินเข้ามาพร้อมยาสมุนไพรปิดจมูกเจ้าหมอเมือง
ถึงเวลาที่แกต้องเป็นผู้นำของผาซ่อนหมอกแล้วล่ะ สั่งมาได้เลยว่าต้องการให้พวกเราทำอะไร พนาได้ยินเสียงคนจึงหันไปมอง เขาเห็นชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวกันกำลังมุ่งตรงมาที่สถานีอนามัย พนาขึ้นไปยืนบนแคร่ไม้ แขนข้างขวามีผ้าคล้องไว้กับคอ พนาตะโกนเสียงดัง ทุกคนฟังผมครับ ควันไฟนี่มีพิษ เราต้องอพยพไปที่คฤหาสน์ร้าง ที่นั่นลมสงบที่สุด ใช้ผ้าชุบน้ำผสมสมุนไพรของพ่อหมอปิดจมูกไว้ ช่วงบ่ายคนที่ป่วยจากสารพิษถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลหมดแล้ว ยังเหลือคนที่เพิ่งมีอาการกับคนป่วยติดเตียง ใครที่ยังไหวไปรวมตัวกันที่บ้านคำผาน ไปเอาเปลสนามที่ก่อนหน้านี้ช่วยกันทำเอาไปลำเลียงคนป่วย เริ่มจากฝั่งตะวันออกไปตะวันตก เรื่องฝากดูแลเรื่องนี้ด้วยครับ เหมืองแร่บนเขาถูกไฟป่าล้อมรอบ เสียงระเบิดของถังสารเคมีดังขึ้นเป็นระยะ ควันสีเหลืองหม่นพวยพุ่งไปทั่ว พนาและนกแอบขึ้นเขาลัดเลาะไปจนถึงท่อระบายน้ำทิ้งที่พนาเคยมาเก็บตัวอย่างน้ำทั้งสองคนใช้ผ้าชุบน้ำสมุนไพรของพ่อหมอปิดจมูก นกรู้สึกตื่นเต้น เธอชอบความรู้สึกแบบนี้ที่สุด แม่ดีใจมากเลยนะที่พนาโทรตามให้เรามาช่วยงาน ครั้งก่อนเราขอสัมภาษณ์เสียตรงถึงขั้นส่งคนมาคอยดูเราเลยทำเป็นไม่ถูกกับพนา สงสัยเราจะเล่นละครเก่ง เสียตรงเลยยอมให้เราเข้าไปสัมภาษณ์ เราเลยมีโอกาสแอบติดสินบนคนงานเหมืองให้วาดแผนผังให้ เดี๋ยวเราพาไปสำนักงานเอง พนาพยักหน้า เราต้องหาพิมพ์เขียวบอกกักเก็บแล้วก็หลักฐานอื่นให้เจอ สองหนุ่มสาวเข้ามาถึงส่วนที่เป็นสำนักงานที่ทำจากไม้สักทั้งหลัง ที่ชั้น2มองเห็นไฟกำลังลุกไหม้อยู่ โชคดีที่ห้องสำนักงานอยู่ชั้นล่าง แต่ประตูล็อกอยู่ พนาใช้เท้าถีบประตูจนมันเปิดออก พนารีบเตือน ต้องรีบหน่อย ชั้น2ไฟไหม้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ พันนาและนกช่วยกันรื้อค้นตู้เอกสารท่ามกลางเขม่าวควันพันนาพบเซฟลับที่ถูกเปิดทิ้งไว้ครึ่งหนึ่ง ข้างในมีสมุดบัญชีจ่ายสินบน แผนผังการฝังกลบกาดแคดเมียม และหลักฐานอีกหลายอย่าง นกกดชัตเตอร์รัวๆนี่มันหลักฐานมัดตัวชัดๆให้เราถ่ายเก็บไว้ก่อนเผื่อผิดพลาดยังไง เรายังมีรูปเป็นหลักฐาน ทันใดนั้นมีเสียงปังดังขึ้น เสียตรงยืนอยู่ที่ประตูพร้อมอาวุธ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น เสียตรงสังหรณ์ใจบางอย่าง จึงใช้ช่องทางลับใต้ดินที่มีเพียงเขาคนเดียวที่รู้ คิดไม่ถึงว่าลางสังหรณ์ของเขาจะเป็นจริง ตัวปัญหายืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เสียตรงเล็งปืนไปที่พนา พวกแกคิดว่าจะรอดออกไปจากที่นี่ได้เหรอพนากล่าวเสียงเรียบ คุณฆ่าผมได้เสียแต่คุณฆ่าความจริงที่มันเข้าไปอยู่ในเลือดของคนทั้งหมู่บ้านไม่ได้หรอกคุณมองมือตัวเองสิมันเปื้อนเลือดของคนบริสุทธิ์นับร้อยจู่ๆคานไม้ด้านบนก็พังลงมาตู้เหล็กใส่เอกสารหลายใบล่วงลงมาทับเสียตรงจนเขาล้มลงอาวุธกระเด็นไปไกลเสียตรงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดนกตะโกนลั่น พนาหนีเร็วชั้นบนมันเริ่มถล่มลงมาแล้วพนาหยุดชะงักเขามองหลักฐานในมือแล้วมองไปที่กองข้าวของที่หล่นลงมาทับจนมองไม่เห็นเสียพนาตัดสินใจส่งหลักฐานทั้งหมดให้นกรีบออกไปก่อนไม่ต้องรอเราพนาวิ่งเข้าไปหาเสียตรงเขาใช้แรงทั้งหมดพยายามงัดตู้เหล็กใส่เอกสารและคานไม้ที่ทับเสียตรงออกแต่มันแทบไม่ขยับนกรีบยัดหลักฐานเข้าไปในเสื้อเธอพุ่งตัวเข้าไปหาพนานึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือยังไงมีแค่แขนเดียวจะไหวได้ยังไงมาให้สาวจอมพลังอย่างเราช่วยดีกว่าสองหนุ่มสาวช่วยกันขยับเข้าของที่ทับเสียตรงออกเสียตรงเบิกตาโพลงแกช่วยฉันทำไมเพราะผมเป็นหมอและหน้าที่ของผมคือรักษาชีวิตไม่ใช่ตัดสินความตายของใครนกจอมพลังสาวยังคงหัวเราะได้ในสถานการณ์ตึงเครียดส่วนฉันไม่เคยทิ้งเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทเสียตรงตกใจพวกแกเป็นพวกเดียวกันพนากับนกพยุงเสียตรงออกมาได้อย่างบุดหวิดก่อนที่ชั้นบนจะถล่มลงมาที่ด้านนอกมีรถพยาบาลและรถตำรวจรออยู่เสียตรงถูกตำรวจรวบตัวพาขึ้นรถพยาบาลพนาหันไปหานกพรุ่งนี้แสงอาทิตย์ที่ผาซ่อนหมอก
จะสะอาดขึ้นกว่าเดิม สองหนุ่มสาวยืนมองดูเหมืองที่ค่อยๆถูกเปลวเพลิงกลืนกิน เช้าวันใหม่ ชาวบ้านหลายคนต่างพากันมาช่วยซ่อมแซมและทำความสะอาดสถานีอนามัยพนานั่งอยู่ในห้องนอน เขามองแขนขวาที่ตอนแรกอาการดีขึ้นแล้ว แต่ตอนที่เข้าไปช่วยเสียตรงพนาได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกรอบ กระดูกที่พ่อหมอต่อไว้น่าจะเคลื่อนจากตำแหน่งเดิม และอาจมีปัญหาเรื่องของเส้นประสาทรวมด้วย ตอนนี้พนามีอาการชา แม้นิ้วจะขยับได้ แต่เขาหยิบช้อนกินข้าวเองไม่ได้ จนเขาต้องใช้มือซ้ายแทน อิงฟ้าพูดด้วยความเป็นห่วง หมอคะ หมอต้องรีบไปผ่าตัดที่กรุงเทพนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ หมออาจจะจับมีดผ่าตัดไม่ได้อีกตลอดชีวิตพนายิ้มเศร้า บางทีสวรรค์คงอยากให้ผมเลิกเป็นหมอผ่าตัดละมั้ง เสียงมือถือดังขึ้นพนายื่นมือไปหยิบมากดรับ ว่าไงนก เสียงนกโวยวายอย่างอารมณ์เสียพนาเราเช็คหลักฐานที่พวกเราไปเอามาแล้ว เสียตรงเป็นแค่ลูกน้องเจ้าของเหมืองตัวจริง คือประธานบวร ผู้นำตระกูลของคนไข้ VIP ที่มีเรื่องกับพนาไง แล้วยังเป็นหุ้นใหญ่ในโรงพยาบาลเดิมที่พนาเคยทำงานด้วยนะ แล้วที่น่าตกใจอีกอย่างผอ.วิชัยน่ะถือหุ้นของเหมืองนั่นด้วยอ้อเรื่องสำคัญแม่เราบอกว่าถ้าพนากลับมาให้แวะมาหาแม่ด้วย แม่คิดถึง เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพนากับเราเนี่ยใครเป็นลูกแม่กันแน่ หลังวางสายจากนกได้ไม่นาน มือถือของพนาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์ที่เขาจำได้ดีผอ.วิชัยพนาผมเห็นข่าวแล้ว คุณทำได้ดีมากที่ช่วยเสียตรงไว้ ฟังนะ ทางโรงพยาบาลเรายินดีจะรับคุณกลับเข้าทำงานทันที พร้อมตำแหน่งหัวหน้าแผนก และเราจะล้างมลทินให้คุณทุกอย่าง แลกกับหลักฐานที่คุณได้มา ส่งมันคืนมาให้เรา แล้วเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดีพนาสวนกลับแล้วชีวิตคนในผาซ่อนหมอกล่ะครับ ชีวิตคนที่ต้องพิการไปตลอดชีวิต เพราะกากแร่ของบริษัทพวกคุณจะจบลงด้วยดีด้วยไหมผอ.วิชัยพูดอย่างใจเย็น อย่าเป็นฮีโร่จนเกินตัวเลยพนา มือคุณก็เจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ กลับมารักษาตัวแล้วอยู่ในที่ที่ควรอยู่เถอะ อากาศกลางคืนค่อนข้างเย็นสบายพนาออกมานั่งเล่นที่ลานหน้าสถานีอนามัยพ่อหมอเดินเข้ามาหยุดยืนข้างๆเจ้าหมอเมืองแกมีมีดที่คมกว่ามีดผ่าตัดนั่นคือความจริงอย่าให้ใครมาซื้อคมมีดของแกได้พนาดวงตาเป็นประกายเขาหันไปมองอิงฟ้าที่กำลังเช็ดสต็อกยาอย่างตั้งใจอิงฟ้าพรุ่งนี้ผมจะไปเมืองหลวงผมจะกลับไปทวงความยุติธรรมให้ผาซ่อนหมอบพนาจับปากกาด้วยมือซ้ายเขาเขียนชื่อคนไข้ทุกคนในหมู่บ้านลงในสมุดเพื่อย้ำเตือนว่าเขาจะสู้เพื่อใครดวงตาของพนาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่เหลือความหวาดกลัวอีกต่อไปพนาและอิงฟ้าก้าวลงจากรถทัวร์ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวงเสียงแตรรถและควันพิษทำให้พนาคิดถึงอากาศบริสุทธิ์ที่ผาซ่อนหมอกทันทีอิงฟ้าขอตามมาด้วยเพราะเป็นห่วงที่พนาใช้มือได้ข้างเดียวพนาพยายามขยับนิ้วมือขวาที่ยังชาและเจ็บปวดเขาเดินผ่านป้ายโฆษณาโรงพยาบาลเดิมที่เขาเคยทำงานเห็นรูปหมอเกริกเป็นพรีเซนเตอร์ศัลยแพทย์มือหนึ่งพนามองไปรอบๆเมืองนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะอิงฟ้าข้างนอกสวยงามแต่ข้างในเน่าเฟะอิงฟ้ามองหน้าพนาแต่ครั้งนี้หมอไม่ได้มาคนเดียวนะคะหมอมาพร้อมกับหัวใจของชาวผาซ่อนหมอกทุกคนพนาแอบเข้าไปในโรงพยาบาลเดิมเพื่อพบกับเกริกในห้องพักแพทย์ส่วนตัวเกริกตกใจที่เห็นพนาเขารู้สึกทั้งละอายใจและลำบากใจพนาแขนนายเป็นอะไรนายกลับมาทำไมผอ.บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าส่งสมุดนั่นมานายจะได้ทุกอย่างคืนแม้แต่ตำแหน่งหัวหน้าแผนกที่เราเป็นอยู่พนาไม่สนใจคำพูดของเกริกนายจำเคส VIP นั่นได้ไหมนายเป็นคนลงมือผ่าตัดพลาดเองแต่นายยอมให้ผอ.โยนความผิดมาที่เราเพื่อรักษาอนาคตของนายไว้อ่อนนี้
ตระกูลของคนไข้ VIP คนนั้นกำลังฆ่าคนทั้งหมู่บ้าน นายจะยังนิ่งเฉยอยู่เหรอ เกริกก้มหน้าหลบสายตาของพนา เราเลือกไม่ได้พนา โลกนี้มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความดี แต่มันขับเคลื่อนด้วยอำนาจ ในห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมหรูผอ.วิชัยกำลังจัดงานแถลงข่าว โครงการช่วยเหลือสังคมด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อกลบเกลื่อนข่าวเช้าเรื่องเมืองแร่ขณะที่ผอ.วิชัยกำลังโชว์ภาพการมอบเงินบริจาคนกส่งสัญญาณให้คนคุมเครื่องฉายภาพ นกลุกขึ้นกลางวงนักข่าว บนหน้าจอสไลด์ฉายคลิปวิดีโอสัมภาษณ์ชาวบ้านผาซ่อนหมอกที่กำลังไอเป็นเลือดท่านผอ.คะแล้วความจริงเรื่องการฝังกลบกากแคดเมียมที่เชื่อมโยงกับผู้ถือหุ้นใหญ่ของโรงพยาบาลนี้ล่ะคะท่านจะอธิบายยังไงผอ.วิชัยหน้าเสียนั่นเป็นข้อมูลเท็จเป็นแค่การดิสเครดิตโรงพยาบาลไม่มีหลักฐานทันใดนั้นประตูห้องประชุมเปิดออกพนาเดินเข้ามาเขายกสมุดบัญชีลับในมือขึ้นกล้องจากทุกสำนักข่าวหันมาที่พนารัวแสงแฟลชใส่เขาเหมือนห่ากระสุนพนาก้าวขึ้นไปบนเวทีประจันหน้ากับผอ.วิชัยหลักฐานอยู่ในมือผมครับทั้งรายชื่อผู้รับสินบนและพิกัดฝังกลบกากแร่ที่ทำให้คนพิการและที่สำคัญรายงานการผ่าตัดฉบับจริงของคนไข้ VIP ที่ถูกแก้ไขเพื่อป้ายสีผมสิ้นเสียงของพนาหมอเกริกก็เดินตามเข้ามาพร้อมเอกสารอีกปึกหนึ่งเขาตัดสินใจส่งมันให้พนานี่คือรายงานต้นฉบับที่ผมแอบเก็บไว้เราขอโทษนะพนาผอ.วิชัยเข่าซุดลงไปนั่งบนพื้นตำรวจหลายนายตรงเข้าไปจับกุมผอ.วิชัยนักข่าวพากันเข้าไปสัมภาษณ์พนาหันไปมองกล้องด้วยแววตาที่สงบนิ่งการรักษาที่ถูกต้องบางครั้งต้องเริ่มจากการผ่าตัดเอาเนื้อร้ายของสังคมออกไปก่อนครับหลังงานแถลงข่าวทีวีทุกช่องรายงานเรื่องการจับกุมผอ.วิชัยพนาและนกนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆนกหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาดูพนาหุ้นโรงพยาบาลดิ่งเหวแต่ประธานบวรยังนิ่งอยู่เลยเขาตัดหางผอ.วิชัยทิ้งเหมือนจิ้งจกสลัดหางเลยอะถึงคนไข้ VIP นั่นน่ะจะเป็นหลานชายห่างๆแต่ก็คงจะแค้นที่โดนลูกน้องตัวเองหลอกพนามองมือขวาของตัวเองเราว่ามันคงไม่จบแค่นี้แน่นกใช่จากที่เราสืบมาคนอย่างประธานบวรถ้าไม่ได้สิ่งที่ต้องการเขาจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าติ้งเสียงข้อความเข้าขัดการพูดของนกพนายกมือถือขึ้นมาดูเป็นภาพอิงฝาที่ถูกปิดตาและมัดมืออยู่ในห้องมืดมือถือสั่นหน้าจอโชว์เบอร์โทรที่ไม่ได้เมมไว้พนากดรับเสียงประธานบวรดังขึ้นในสายคุณทำลายเสียตรงกับผอ.วิชัยได้แต่คุณทำลายผมไม่ได้หรอกหมอพนาฟังนะผมต้องการสมุดบัญชีตัวจริงและแฟลชไดรฟ์ข้อมูลดิบทั้งหมดคืนแลกกับความปลอดภัยของพยาบาลสาวคนนั้นถ้าผมให้ไปคุณก็จะกลับไปทำลายผาซ่อนหมอกต่อใช่ไหมประธานบวรหัวเราะเบาๆผมมีข้อเสนอที่ดีกว่านั้นผมจะมอบงบประมาณ500 ล้านบาทสร้างโรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุดให้ผาซ่อนหมอกพร้อมอุปกรณ์การแพทย์ครบครันและผมจะให้มือหนึ่งระดับโลกมาผ่าตัดรักษาแขนคุณให้กลับมาใช้งานได้100%แลกกับความเงียบของคุณพนานิ่งเงียบไปคู่ใหญ่แววตาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยถากถาง500 ล้านเพื่อแลกกับชีวิตของคนผาซ่อนหมอกนั้นหรอครับพนาแอบนัดพบกับเกริกที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งพนาเล่าเรื่องอิงฟ้าถูกจับตัวไปให้เกริกฟังพนาต้องการเพียงยืมรถและสั่งเสียบางอย่างเพื่อเหตุการณ์ผิดพลาดจากที่เขาคาดการไว้เกริกดูลังเลแต่สุดท้ายเขาก็หยิบกุญแจรถออกมาพนาให้เราไปด้วยเถอะถือเป็นการไถ่โทษที่เราเคยทำไว้กับนายเกริกนี่มันเสี่ยงถึงชีวิตนะโกดังเก่าริมแม่น้ำบรรยากาศวังเวงและน่าอึดอัดพนาถือแฟ้มเอกสารปลอมที่นกเป็นคนทำเลียนแบบขึ้นมาและติดกล้องแอบถ่ายขนาดเล็กที่นกหามาให้พ
พนาเดินเข้าไปในโกดัง เขาเห็นอิงฟ้าถูกมัดมือ มีผ้าปิดตาไว้ เธอนั่งเก้าอี้อยู่กลางห้อง ประธานบวรเดินออกมาจากเงามืด พร้อมรอยยิ้มเย็นชา ด้านหลังมีชายชะกันสวมชุดสีดำหลายคนยืนอยู่ ฉลาดมากที่ยอมตกลง ไหนล่ะ ของที่ผมต้องการ พนาชูแฟ้มเอกสารขึ้น ปล่อยอิงฟ้าก่อน แล้วผมจะให้ของพวกนี้ ชายชุดดำดึงอิงฟ้าให้ลุกจากเก้าอี้ แล้วดันตัวเธอให้เดินไปหาพนา จังหวะที่ชายชุดดำรับแฟ้มเอกสารไปถือไว้ เสียงประธานบวรก็ดังขึ้น เก็บมันทั้งคู่เลย แกนี่มันซื่อจริงๆนะ เรื่องโรงพยาบาลกับเงิน500 ล้านนั่นน่ะ ก็แค่เรื่องหลอกเด็กเท่านั้นแหละพนายิ้มมุมปาก ผมก็คิดอยู่แล้วว่าคนอย่างคุณไม่รักษาคำพูดพนาทำสัญญาณมือตรงหน้ากล้องแอบถ่าย เกริกและตำรวจที่คอยดูหน้าจออยู่ข้างนอก รีบนำทีมบุกเข้ามาทันที นกและทีมงานรีบไลฟ์สดเพื่อเปิดโปงความชั่วของประธานบวร จอภาพไลฟ์สดถูกแบ่งเป็น2 ส่วน ด้านบนลงคลิปที่ประธานบวรกับพนาคุยกัน ด้านล่างไลฟ์สดตอนตำรวจเข้าจับกลุ่ม ในห้องผู้ป่วย เกริกยืนคุยกับพนาที่นอนอยู่บนเตียง นกและอิงฟ้าเดินเข้ามาด้วยกัน สวัสดีค่ะหมอเกริก เป็นไงบ้างพนา ข่าวประธานบวรถูกจับดังไปทั่วโลกแล้ว คราวนี้คงไม่รอดแน่พนายิ้มเขามองไปที่อิงฟ้านกยังพูดต่อไม่หยุดพนาสบายใจได้ แม่เราเขาดูแลอิงฟ้าอย่างดี แม่บอกว่าเขาได้ลูกสาวคนใหม่แล้ว ต่อไปพนาจะเข้าใจหัวอกคนนอกอย่างเราสักที เรา2 คนเป็นหมาหัวเน่าแล้วนะ เกริกดูเวลาแล้วพูดว่า ได้เวลาแล้ว ผมต้องพาพนาไปเตรียมตัวก่อนครับ โถงทางเดินหน้าห้องผ่าตัดที่เงียบสงัด แสงไฟสีขาวดูเยือกเย็น เกริกยืนล้างมือเตรียมตัวเข้าผ่าตัดเส้นประสาทที่ซับซ้อนที่สุดในชีวิต เกริกมองมือตัวเอง เขานึกถึงวันที่คุยกับพนาบนดาดฟ้าโรงพยาบาล การผ่าตัดเส้นประสาทที่เสียหายซ้ำ2มันยากมาก มีโอกาสแค่ 20% ที่มือนายจะกลับมาขยับได้เหมือนเดิม แต่เราจะทำสุดความสามารถ พนายิ้มและพยักหน้า เราเชื่อใจนายเกริก ภายในห้องผ่าตัด แสงไฟส่องสว่างที่แขนขวาของพนา หมอเกริกก้าวเข้ามายืนประจำตำแหน่ง การผ่าตัดดำเนินไปอย่างตึงเครียด เส้นประสาทของพนาฉีกขาดและมีพังผืดเกาะหนา เกริกต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงเพื่อเชื่อมต่อเส้นใยขนาดเล็กเท่าเส้นผม พยาบาลที่คอยดูเครื่องวัดสัญญาณชีพพูดขึ้น ความดันคนไข้เริ่มตกค่ะหมอ เกริกพูดขึ้นอย่างใจเย็น นิ่งไว้ทุกคน ผมจะไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาดเหมือนเคส VIP นั่นอีก ภาพความทรงจำของมหาวิทยาลัยการแพทย์เมื่อ15 ปีก่อนฉายชัดขึ้นมาพนาและเกริกเคยเรียนหมอด้วยกัน พวกเขาเคยสัญญากันว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกของวงการแพทย์ให้ดีขึ้น ในห้องพักฟื้นพนานอนนิ่ง แขนขวาถูกพันด้วยผ้าก๊อซอิงฟ้านั่งอยู่ข้างเตียงจนรุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาพนาค่อยๆรู้สึกตัวและลืมตาขึ้นพนาพูดเสียงแหบพร่าอิงฟ้ายิ้มทั้งน้ำตาค่ะหมอเกริกบอกว่าการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีค่ะ เกริกเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มประวัติตื่นแล้วเหรอพนานายเชื่อไหมวินาทีที่เราต่อเส้นประสาทเส้นสุดท้ายสำเร็จเรารู้สึกเหมือนเรากลับไปอยู่มหาลัยเลยว่ะพนายิ้มเขาพยายามขยับนิ้วมันขยับได้เพียงเล็กน้อยแต่นั่นคือสัญญาณของปาฏิหาริย์ขอบใจนะเกริกเตรียมรถเถอะเราจะไปบ้านนกแวะไปคุยกับคุณป้าเสร็จแล้วจะกลับบ้านเลยอิงฟ้าทำหน้าสงสัยบ้านเหรอคะหมอพนายิ้มใช่ผาซ่อนหมอกไงครับรถกระบะขนผักคันเดิมที่พนาเคยนั่งมาวันแรกค่อยๆขับผ่านถนนลูกรังที่คุ้นเคยมุ่งสู่หมู่บ้านผาซ่อนหมอก
ชาวบ้านนับร้อยคนยืนเรียงรายสองข้างทาง ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนแก่ ทุกคนโยนดอกไม้ป่าลงไปในกระบะท้ายรถและส่งเสียงเชียร์หมอพนามาแล้ว หมอของพวกเรากลับมาแล้วพนาโบกมือให้ชาวบ้าน น้ำตาคลอเบ้า ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่คนแปลกหน้าอย่างผม จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ได้ครับ ลุงขนผักหัวเราะชอบใจ เพราะหมอให้ใจกับพวกเขาก่อนไงล่ะครับ ใจมันต้องแลกด้วยใจ พนากลับมาอยู่ที่ผาซ่อนหมอกได้10 วัน แผลผ่าตัดหายดีแล้ว เช้านี้พนานั่งอยู่ที่หน้าสถานีอนามัย เขาทำกายภาพบำบัดด้วยการหยิบลูกหินลูกเล็กๆใส่ขวดโหล เขาทำพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า ลูกหินหล่นกระจายเต็มพื้น พนาถอนหายใจด้วยความหงุดหงิดและเริ่มสูญเสียความมั่นใจ พนาบ่นพึมพำเสียงเบา เมื่อก่อนหลอดเลือดเล็กกว่ามิลหนึ่งยังไม่อยู่ในสายตา ตอนนี้ลูกหินลูกเบิ่มเริ่มยังทำไม่ได้เลย พอหมอเดินเข้ามาเงียบๆนั่งลงข้างๆ เจ้าหมอเมือง แกเร่งฝนให้ตกไม่ได้ แกเร่งดอกไม้ให้บานไม่ได้ ร่างกายคนเราก็เหมือนกัน แกต้องฟังมันไม่ใช่สั่งมัน พรุ่งนี้เช้าไปเจอกันที่น้ำตกหลังเขา ข้าจะสอนวิธีรักษาให้ ริมน้ำตกที่หนาวเหน็บในตอนเช้าตรู่พนาต้องแช่แขนขวาลงในน้ำตกที่ไหลแรง จากนั้นประคบสมุนไพรร้อนๆร่วมกับการฝังเข็มแบบโบราณ ปิดท้ายด้วยการนวด ระหว่างนวดพนาเริ่มรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าที่เล่นผ่านปลายนิ้วเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนพนาสะดุ้งพ่อหมอผมรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟวิ่งไปที่ปลายนิ้วพ่อหมอยิ้มกว้างนั่นแหละจิตใจแกมันนิ่งแล้วร่างกายมันเลยยอมเปิดประตูรับพลังงานกลับเข้าไปแกเก่งมากเจ้าหมอเมืองข่าวจากการนำเสนอของนกทำให้รัฐบาลส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการเหมืองเก่าและปลูกต้นไม้ทดแทนประชาชนร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของจำนวนมากตอนนี้สถานีอนามัยผาซ่อนหมอกมีอุปกรณ์เบื้องต้นครบครันพนาเองก็พร้อมแล้วที่จะเริ่มผ่าตัดอีกครั้งพนามองผาซ่อนหมอกตอนนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วพนาพูดกับตัวเองในใจว่าวันนี้ท้องฟ้าของผาซ่อนหมอกสวยจริงๆจบเรื่องของพนาแล้วนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราทำเป็นคลิปแบบนี้เราจะพยายามทำคลิปต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการฟังนิยายเรื่องนี้ช่วยกดติดตามช่องฟังนิยายบายท่านแม่ทัพเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะ